เห็นทุกหน้านะฮะเห็นทุกด้านนะฮะจะใช้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นด้านหน้าก็ได้นะครับต้นนี้นะครับมาขวางลำต้นนี้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ออกนะครับจะเห็นลำต้นของต้นนี้ชัดขึ้นนะครับผมจะทำกิ่งทางด้านนี้ให้ยาวนะฮะน้ำหนักจะทิ้งมาทางนี้เพราะตรงนี้กิ่งจะใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันเรามาติดตามต้นหนามพรมต้นนี้ครับที่ผมได้มาจากงานประกวดบอนไซที่กำแพงเพชรระยะเวลาที่ปลูกผ่านมาแล้วประมาณ3เดือนเศษขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับต้นนี้เป็นต้นหนามพรมหรือปัจจุบันก็เรียกกันว่ามหาพรหมครับต้นนี้เป็นไม้ป่าที่ขุดนะฮะเป็นกลุ่มกอเป็นกลุ่มกอชนิดหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาเบียดกันเลยนะครับอยู่หลายลำนะฮะก็วันนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่จะมาทำการคัดกิ่งนะฮะเพราะว่าหลังจากปลูกเนี่ยหนามพรมจะต้องใช้หรือพันไม้ประเภทอื่นกันแล้วแต่นะครับที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยต้องรอให้กิ่งเขาแตกแข็งแรงก่อนนะครับแล้วค่อยมาเลือกกิ่งต้นนี้แข็งแรงแล้วหนามพรมนี่อย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าขุดมาแล้วต้องอย่างน้อยที่สุด3เดือนนะครับถึงจะมั่นใจได้ว่าไม้เขารอด 100% แล้วก็แข็งแรงนะครับอันนี้แสดงถึงความแข็งแรงแล้วนะครับธรรมชาติของหนามพรมเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่โตค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็กิ่งที่เขาโตเนี่ยจะเขียวนะครับกว่ากิ่งเขาจะเปลี่ยนสีเนี่ยนานนะครับใช้เวลาหลายเดือนมากนะครับนี่ขนาดแตกมา3เดือนแล้วนะครับกิ่งก็ยังเขียวสดอยู่แต่วันนี้ถึงเวลาคัดกิ่งแล้วนะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้กลุ่มกอชนิดหนึ่งนะครับที่บางตำราก็จะเรียกว่าเป็นไม้ทรงหลังเต่านะครับหมายถึงว่าเขาขึ้นมาคล้ายๆหลังเต่านะครับแล้วก็มีการแตกกิ่งขึ้นมาหลายลำต้นนะครับก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของกลุ่มกอเช่นกันนะครับเราจะมองเห็นกลุ่มกอเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นเป็นขึ้นเป็นลำๆแยกๆกันนะครับประมาณ3ลำ5ลำอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นโครงสร้างที่เราไม่ค่อยเห็นกันหรือที่ได้โครงสร้างกันมาเนี่ยส่วนมากเราจะตัดและเหลือกิ่งน้อยมากเหลือลำที่น้อยนะฮะจะไม่ค่อยขึ้นเบียดกันนะครับแต่อันเนี้ยที่ผมเห็นโครงสร้างมาเขาเก็บกิ่งเอาไว้เยอะนะครับเก็บลำต้นไว้เยอะไม่ได้ตัดทิ้งนะฮะก็เห็นว่าเป็นทรงที่แปลกดีจะเก็บไว้ลองทำดูไม้สไตล์แบบนี้นะครับแล้วก็ไม้ต้นนี้นะครับที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยยังหาหน้าไม้เนี่ยแทบไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะปิดนะครับถ้าสมมุติเราจะตัดกิ่งนี้ออกเราก็จะเห็นต้นที่ชัดเจนขึ้นก็ใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้ก็ได้นะครับหรือถ้าต้องการต้นใหญ่เป็นต้นเมนนะครับก็จะต้องหาหน้าไม้เล่นประมาณหน้านี้ก็ต้องตัดต้นนี้ทิ้งเช่นกันนะครับอันนี้ในการทำไม้กลุ่มกอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็แล้วแต่นะครับเรายึดหลักง่ายๆก็คือต้องมีต้นเมนคือต้นที่ใหญ่สุดสูงสุดนะครับแล้วก็ต้นที่เตี้ยที่เล็กเนี่ยก็จะตัดสั้นลงไปนะครับอันเนี้ยเขายังไม่ได้ตัดมานะคือตัดมาค่อนข้างเท่ากันหมดนะครับเราก็ต้องมาคัดการทำตำแหน่งเอาใหม่นะครับแล้วด้วยความตั้งใจนะฮะว่าเราจะทำมองไม้ให้เห็นได้หลายหน้าหน่อยนะครับคือหมุนมองแล้วก็สวยได้หลายด้านนะฮะผมก็เมื่อจบแล้วหรือช่วงกำลังสร้างเนี่ยใส่กระถางกลมจะเหมาะนะครับเพราะว่าการที่ใส่กระถางกลมเนี่ยจะมองไม้ได้หลายหน้าครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเลือกกิ่งกันครับขั้นตอนแรกนะครับเรามาคัดกิ่งที่เราไม่ใช้แน่ๆออกก่อนนะครับหรือมาคัดลำต้นที่เราไม่ต้องการออกก่อนนะครับในที่นี้นะฮะผมมองว่าไม้เนี่ยสวยหลายหน้าเลยนะครับจะเอาด้านใดเป็นด้านหน้าเนี่ยก็ตัดสินใจค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าทำเป็นไม้ทรงกลุ่มกอต้นเมนจะต้องอยู่ด้านหน้าครับถ้าเป็นไปได้นะครับแต่คราวนี้ต้นเมนเนี่ยเขาเอ็นมาหาคนดูเยอะเกินไปนะครับหรือเราจะใช้ด้านข้างนะฮะก็โครงสร้างดู
หน้านี้จะหน้าไม้จะเปิดกว่านะครับก็ตั้งใจว่าจะพยายามทำให้เห็นทุกหน้านะฮะเห็นทุกด้านนะฮะจะใช้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นด้านหน้าก็ได้นะครับซึ่งการออกแบบแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับจะใช้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านหน้าจะง่ายกว่าแต่ว่าถ้าให้มองเห็นทุกด้านแล้วก็สวยรอบต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำยากแต่ว่าต้นเนี้ยจะทำให้กิ่งกระจายรอบต้นเนี่ยทำได้ง่ายนะครับเพราะว่ากิ่งเขาแตกมาเยอะนะครับแล้วก็ลำต้นเขามีหลากหลายลำต้นนะครับอย่างอันนี้เบียดกันนะครับเบียดกันถ้าเราจะทำกันจริงๆก็เมื่อก่อนนี้เราจะเอาออกนะครับเพราะต้นเบียดกันก็จะเห็นต้นช่วงนี้ชัดขึ้นนะครับก่อนอื่นเราต้องคัดลำต้นก่อนนะครับเมื่อกี้นับไปแล้วได้16ลำต้นนะครับถ้าตัดอันนี้ออกสัก1อันก็จะเหลือ15นะครับซึ่งอันนี้มาเบียดกันนะครับขึ้นมาเบียดนะครับพอเราตัดอันนี้ออกเราจะเห็นลำต้นตรงนี้ชัดเจนขึ้นนะครับต้นนี้นะครับมาขวางลำต้นนี้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ออกนะครับจะเห็นลำต้นของต้นนี้ชัดขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพที่ก่อนตัดนะครับพอผมตัดออกมานะฮะจะมองเห็นว่าลำต้นนี้ชัดขึ้นนะครับแล้วเดิมเนี่ยต้นนี้มันเบียดนะครับเหตุผลที่เอาออกก็คือเบียดกันนะครับต้นนี้กับต้นนี้เบียดกันนะครับก็เอาออกแล้วไม้จะดูลำต้นชัดเจนขึ้นนะครับเป็นชุดหนึ่งที่ตัดออกไปนะครับแล้วพอตัดออกไปแล้วเนี่ยจะเห็นตรงนี้ชัดเจนขึ้นเลยนะครับไม้เส้นนี้เป็นแนวเดียวกันไปเลยนะฮะก็ตั้งใจว่าจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าแล้วล่ะครับเอาด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับต้นเมนไปอยู่หลังก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามสร้างตรงกลุ่มนี้นะต้นใหญ่ไปอยู่หลังนะครับก็ดูตรงนี้มันจะรับกันดีนะครับกิ่งอะไรพวกนี้รับกันดีก็ยังจะเหลือคู่นี้บังอยู่นะครับจะดูว่าต้นเล็กควรเก็บไว้หรือไม่นะฮะเก็บไว้เป็นต้นล้อเล็กๆก็ยังได้นะฮะเพราะว่ามันตัดไม่ยากแต่ว่าพอเราเอาต้นนี้ออกเราก็จะเห็นหน้าไม้ชัดขึ้นนะครับแล้วมองจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นหลายต้นนะครับจะเห็นโครงสร้างหลายต้นเลยครับผมก็จำเป็นต้องเอาต้นนี้ออกอีกซึ่งจริงๆแล้วใจจริงๆเนี่ยจะไม่อยากเอาออกนะครับแต่ว่าพอเราออกเนี่ยมันหน้าไม้มันจะเปิดนะครับหน้าไม้จะเปิดจะเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับนี่ฮะต้นที่จะตัดออกนะครับอันนี้ตั้งใจว่าจะทำให้เป็นด้านหน้าไม้นะครับพอเราตัดออกเนี่ยเดี๋ยวจะมองเข้าไปจะเห็นหน้าไม้มากชัดเจนขึ้นแล้วก็เห็นลำต้นได้หลายลำมากขึ้นนะครับหลังจากตัดออกไปนะครับก็จะมองเห็นหน้าไม้มากขึ้นจะสังเกตว่าผมไม่ได้ตัดที่ตรงลงมาแบบนี้นะฮะผมจะตัดเฉียงนะครับเฉียงอันเนี้ยเพื่อให้ไม้เนี่ยดูมีโคนนะครับในอนาคตพอเราปลูกนะครับเรากบแบบนี้ครับแล้วเราเก็บตรงบริเวณด้านนี้นิดหน่อยไม้จะดูมีโคนด้วยนะฮะด้านหน้าไม้นะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะจะมีกิ่งเล็กๆพวกนี้ผมก็จะเก็บไว้นะครับอนาคตเราก็ดึงเป็นรากได้นะฮะนี่นะครับนี่เส้นนี้นะครับเส้นนี้ที่แตกข้างล่างนี่อนาคตผมจะเก็บไว้แล้วก็ดึงเป็นรากนะครับเลี้ยงให้ใหญ่ๆนะก็พอเป็นรากต้นไม้ก็จะดูมีรากมากขึ้นนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่าการทำต้นไม้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ด้านหน้าไม้นะฮะอันนี้ก็จะค่อนข้างบางนิดๆนะครับเนี่ยถ้าออกก็เห็นโครงสร้างชัดเจนเลยนะครับเช่นกันนะครับผมก็จะไม่ตัดให้มันชิดลงมานะฮะผมจะตัดเฉียงๆอีกเหมือนอันนู้นนะครับเพื่อ
อนาคตเนี่ยผมจะแกะตรงนี้ให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเหมือนเป็นซากไปนะครับไม้ก็จะดูเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับแล้วก็ดูโคนโตขึ้นด้วยนะครับมันจะดูช่วยกันนะฮะจะดูลำต้นตรงนี้ดูใหญ่ขึ้นนะครับดังนั้นการตัดอะไรพวกนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเราตัดตรงลงมาเนี่ยมันจะดูหายไปนะครับจะดูโคนต้นจะดูเล็กนะครับอันนี้ก็จะทำให้โคนต้นดูใหญ่ขึ้นก็ชัดเจนนะครับพอลองมาตัดดูแล้วทำแล้วนะครับผมก็จะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับพอเราได้แบบนี้แล้วมันก็จะง่ายกับการคัดเลือกกิ่งต่อไปแล้วนะครับการสร้างไม้นะครับผมก็ตรงนี้มันจะเหมือนเส้นที่มันเป็นเส้นหลักนะครับถ้ามองด้านหน้านี้นะฮะจากด้านหน้าไม้นะครับผมจะทำกิ่งทางด้านนี้ให้ยาวนะฮะน้ำหนักจะทิ้งมาทางนี้เพราะตรงนี้กิ่งจะใหญ่ด้วยนะครับเป็นลำต้นที่ใหญ่ด้วยนะครับพอเป็นลำต้นใหญ่เนี่ยเราก็น้ำหนักตรงนี้จะเยอะเพราะลำต้นตรงนี้ใหญ่กว่านี้นะฮะทางด้านนี้ก็จะต้องสั้นกว่านะครับสั้นกว่าด้านนี้น้ำหนักผมก็จะทิ้งมาทางด้านนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าไปนะครับก็คัดกิ่งนะครับคัดกิ่งแล้วก็คัดจากด้านล่างก่อนครับเมื่ออันนี้เป็นด้านหน้าไม้ที่ชัดเจนแล้วมันก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับผมก็จะคัดจากกิ่งด้านล่างไปก่อนนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนค่อยๆไล่ไปทีละอันทีละอันนะครับหลักการเดิมเลยนะครับหลักการที่เราเรียนรู้กันมาแต่เดิมก็คือถ้าไม้เป็นไม้ทรงกลุ่มกรนะครับมันจะต้องมีต้นชุดเมนนะครับต้นใหญ่นะครับแล้วก็มีต้นเล็กต้นเล็กเนี่ยกิ่งเขาจะไม่ทิ่มไปหาต้นใหญ่นะครับหรือทิ่มเข้ามาข้างในเพราะฉะนั้นคัดเลือกง่ายๆก็คือเอาออกครับอันนี้2ชุดนี้จะใช้ชุดล่างหรือชุดบนครับอันนี้อยู่ที่จินตนาการของเรานะครับอันนี้ถ้าสมมุติเราตัดล่างมากเกินไปนะครับตัดล่างมากเกินไปอย่างแรกได้ไม้เตี้ยนะครับแต่ว่าช่องว่างตรงนี้มันจะเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บคู่นี้ไว้สูงเลยนะครับเข้าลวดทิ้งไว้ก่อนนะครับในอนาคตถ้าเขามีตานี้แตกออกมานะตานี้แตกออกมาแล้วก็อาจจะใช้ตานี้แทนแล้วก็มาตัดตรงนี้เตี้ยลงนะครับแต่ตอนนี้ขอใช้ไว้ก่อนนะครับการทำไม้นะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกในอนาคตนะครับเมื่อต้นไม้มีรูปทรงมากขึ้นมีกิ่งมากขึ้นจังหวะตำแหน่งบางอันเนี่ยอาจจะเบียดกันมากเกินไปใกล้กันเกินไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงกันได้อีกนะครับแต่ว่าตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บกิ่งที่เราคาดว่าจะใช้นะครับหรือดูแล้วทำให้ไม้ดูเต็มขึ้นอะไรก็เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะการตัดง่ายนะครับใช้เวลาตัดไม่กี่วินาทีนะครับแต่ว่ากว่าจะเลี้ยงให้ได้กิ่งใหญ่เนี่ยเลี้ยงกันเป็นเดือนเป็นปีนะฮะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ยังไม่แน่ใจหรืออยากเก็บเอาไว้เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการตัดง่ายมากนะครับเผื่อไว้นะฮะถ้ามองทางด้านข้างนะครับชุดนี้จะเป็นชุดเมนนะครับแล้วก็กิ่งที่2ข้างเนี่ยเขาจะดูชี้มาทางมุมกระถางครับคู่นี้นะฮะอันนี้จะทำให้ไม้ดูสวยงามมากนะครับอันเนี้ยนะฮะถ้ามองด้านข้างนะครับจะเห็นว่า2ต้นเนี่ยโยกมาด้านหน้าโยกมาที่มุมกระถางพอดีเลยนะครับอันนี้จะทำให้ไม้ดูสวยและมีความลึกนะครับนี่ก็เป็นหลักการที่ผมใช้ในการทำต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นทรงต้นหรือทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับบริเวณที่เป็นหน้าไม้หรือจุดศูนย์รวมหลักเนี่ยถ้าเรามีเส้น2เส้นที่ดึงเข้าไปหาจุดศูนย์กลางเนี่ยมันจะเป็นจุดนำสายตานะครับอันนี้จะทำให้ต้นไม้เนี่ยดูลึกนะครับแล้วมีมิติมากกว่าต้นที่บานๆแบนๆนะครับแล้วไม้มันจะได้พุ่มนะครับพอไม้มันจะได้พุ่มรอบต้นนะครับเหมือนกับไม้ในธรรมชาติแล้วมันจะดูไม่แบนนะครับถ้ามองมาจากด้านข้างเนี่ยไม้จะไม่แบนด้วยนะครับนี้ผมจะขึ้นโครงไว้คร่าวๆก่อนนะครับแต่รูปทรงในใจเรามีแล้วนะฮะว่าจะทำอย่างไรนะครับนี้ไม่ได้สเก็ตภาพไว้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยว
พอสร้างออกมาจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ชุดพวกนี้นะครับน่าจะได้กิ่งเมนทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เหลือแต่เลี้ยงกิ่งเมนให้ใหญ่แล้วก็ทำรายละเอียดนะครับ ไม้ทรงนี้จะเป็นทรงได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าลำต้นเขาไม่ใหญ่มากกิ่งเราก็จะเลี้ยงไม่ใหญ่มากนะครับให้รับกับต้นนะครับ แล้วก็พอกิ่งไม่ใหญ่มากและกิ่งเขาเยอะด้วยนะครับ จะทำให้ไม้เนี่ยเป็นฟอร์มไวขึ้นนะครับก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ตัดไปเรื่อยๆนะฮะไล่แต่งกิ่งคัดกิ่งนะฮะทางด้านนี้นะฮะที่ผมบอกว่าจะเป็นตัวเมนนะครับตัวเมนผมจะใช้กิ่งนี้เป็นกิ่งเมนนะครับกิ่งเมนอันนี้มันถ้าเป็นใช้ชุดนี้เป็นกิ่งเมนแล้วนะฮะอันนี้มันจะเป็นไม้ใต้กิ่งนะครับซึ่งทำได้2 อย่างดัดหนีออกมาเพื่อทำเป็นกิ่งก็ได้นะครับแต่ผมจะให้ไม้เนี่ยมีลายเส้นที่ไปในทิศทางเดียวกันไล่ไปเลยนะครับถ้าอันนี้มันลงมาเส้นก็จะต้องตกลงมาแต่ถ้าเราไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะดูสบายตาดูนิ่มนวลนะครับผมก็จะใช้กิ่งทางด้านนี้นะครับกิ่งด้านล่างไม่ใช้นะฮะเดี๋ยวมาสร้างกิ่งด้านบนเป็นรายละเอียดออกมาแทนนะครับไม้ก็จะดูไม่เตี้ยมากนะครับเพราะถ้ายิ่งใส่ตัวนี้ลงไปนะฮะไม้จะยิ่งดูเตี้ยลงไปอีกนะครับพอเราตัดออกตรงนี้จะดูโปร่งตาขึ้นนะครับแล้วก็ไม้จะดูไม่เตี้ยติดดินมากนะครับเพราะว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบนราบนะครับพอเราทำออกมานะฮะช่วงนี้มันก็จะดูมีพื้นที่ห่างขึ้นนะผมก็จะเข้าลวดคู่นี้นะครับเข้าลวดคู่นี้ตรงกิ่งด้านนี้นะฮะถ้าเรามาสร้างเป็นกิ่งอีกมันก็จะดูขวางลำต้นนะครับผมต้องการโชว์เส้นตรงนี้ให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็เรามีกิ่งนี้ช่วยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะโล่งนะฮะบางครั้งการทำไม้ให้ดูกิ่งสบายตานะฮะการวางตำแหน่งกิ่งสำคัญนะครับให้ไม้ดูโปร่งตาดูไม่อึดอัดนะครับเพราะทรงเนี้ยถ้าด้วยธรรมชาติแล้วจะดูอึดอัดมากเพราะว่าเขาเบียดกันเยอะนะครับไม้จะดูอึดอัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสร้างให้ออกมาให้ได้ก็คือความชัดเจนนะครับเราจะต้องเห็นลำต้นที่ชัดเจนเห็นกิ่งที่ชัดเจนนะครับนี่เป็นหลักการการทำของผมนะครับพอเรามีแนวความคิดแบบนี้แล้วนะครับมันก็จะได้วิธีการทำไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับก็คืออย่างแรกไม้จะต้องเห็นต้นเห็นกิ่งที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าไม้ทรงกลุ่มกอเนี่ยจะทำให้เห็นลำต้นเห็นกิ่งทั้งหมดอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถนะครับเราต้องจินตนาการดูนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับวางอย่างไรนะสนุกดีตรงนี้นะฮะที่เราจะสร้างไม้ออกมานะฮะยิ่งสร้างทรงแปลกๆหรือที่มันดูแล้วน่าจะสร้างยากอะไรพวกนี้มันก็ท้าทายความสามารถนะครับมันก็เป็นการฝึกฝนทักษะเราให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบเดิมๆในสิ่งที่เราคุ้นเคยมันก็ทำบ่อยๆมันก็จะเก่งแล้วมันก็จะง่ายแล้วล่ะครับก็หาวิธีทำท้าทายตัวเองหน่อยหนึ่งให้สร้างผลงานแปลกๆออกมานะครับหรือผลงานที่ไม่ค่อยได้ทำกันมากนักนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะพัฒนาตัวเรานะฮะให้ทำไม้ได้ทุกรูปทรงหรือหลากหลายมากขึ้นครับการดัดเช่นกันนะครับกิ่งที่เราต้องการจะไปอยู่โค้งนอกนะครับไม้เขาก็จะสลับกิ่งกันนะครับโค้งด้านนอกนะครับเป็นกิ่งเป็นชุดที่เราจะใช้กิ่งในครั้งต่อไปนะฮะแล้วเหมือนทุกครั้งครับหลักการผมก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจนและแน่นอนก็คือถ้าสมมุติเราเข้าลวดกิ่งนะครับกิ่งก็จะอยู่กันคนละระดับกันจะต้องเห็นกิ่งที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม้ทุกต้นนะครับที่ผมทำนะฮะจะเน้นความชัดเจนของโครงสร้างของลำต้นนะครับ
ความชัดเจนของกิ่งนะครับกิ่งจะชัดเจนได้ต้องอยู่กันคนละระดับกันนะครับแน่นอนนะครับอันนี้กิ่งทิ่มเข้าหากันเราไม่เอานะฮะพอเราเริ่มตัดออกนะฮะไม้จะดูโปร่งตาขึ้นกิ่งนี้นะถ้ามีเนี่ยเขาก็ไว้ได้สองอย่างครับอย่างแรกก็คือเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับเป็นกิ่งที่ช่วยทางด้านนี้นะฮะแต่ว่าเขาจะบังลำต้นนะฮะบังตัวเมนนะครับก็อาจจะไม่ใช้นะครับเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเรายังไม่รีบที่จะไปตัดนะครับแล้วก็ไล่ทำไปเรื่อยๆมีกิ่งชุดนี้อีกนะครับกิ่งชุดนี้ถ้าสมมุติเราดัดลงมานะฮะมันก็จะไปบังต้นหลังนะครับผมก็จะพยายามยกขึ้นมานิดนึงนะยกกิ่งขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นกิ่งด้านหลังนะฮะถ้าเราใช้ตัวนี้กิ่งมันจะชนกันนะฮะครับกิ่งเขาอยู่ระดับเดียวกันถ้ามองระดับสายตานะฮะกิ่งอันนี้ก็จะโดนบังพอเราเข้าลวดไปเข้าลวดมามันชนกันอีกนะครับเมื่อมีรายละเอียดผมก็จะไม่ใช้ครับไปใช้กิ่งตัวบนครับกิ่งด้านบนหลังจากคัดกิ่งเรียบร้อยนะครับเข้าลวดคัดกิ่งเรียบร้อยก็จะเห็นรูปทรงของต้นแล้วนะครับซึ่งสรุปได้ว่าใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าครับที่ทำให้มองเห็นแทบทุกลำต้นนะครับแล้วก็การวางตำแหน่งกิ่งนะครับก็ใช้ในรูปแบบที่เคยทำทรงกลุ่มกอนะครับก็คือกิ่งเนี่ยกระจายออกรอบต้นนะครับก็ถ้าดูง่ายๆจากด้านข้างนะครับจะเห็นว่ากิ่งอยู่รอบต้นหมดนะครับแล้วกิ่งเขาก็จะอยู่กันคนละระดับกันนะครับถ้าดูตามกิ่งนะครับดูตามหน้าไม้นะฮะกิ่งก็จะอยู่ไล่ระดับนะครับส่วนความยาวของกิ่งอะไรพวกนี้นะครับในรูปทรงคร่าวๆอนาคตเนี่ยก็จะเป็นรูปประมาณรูปครึ่งวงกลมนะฮะโดยประมาณนะครับแล้วก็จะที่เห็นชัดเจนก็คือนะครับในด้านบนของแต่ละกิ่งพวกนี้นะครับก็จะสูงต่ำไม่เท่ากันนะฮะจะมีระดับสูงต่ำไล่กันไปนะครับแล้วกิ่งก็จะอยู่สูงต่ำไล่กันไปทั้งหมดนะฮะและพยายามที่จะให้มองเห็นกิ่งทั้งหมดนะฮะมองจากด้านหน้านะครับจะพยายามทำให้มองเห็นกิ่งเห็นลำต้นอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการทำไม้ทรงกลุ่มกอแล้วกิ่งเนี่ยจะไม่มีกิ่งที่มาทิ่มเข้ามาด้านในเลยนะฮะกิ่งพวกนี้อนาคตอาจจะต้องสร้างโยกออกมาด้านหน้านะครับเมื่อมีหน้าไม้แล้วนะครับทางด้านหลังไม้นะครับเราก็จะมีกิ่งพวกนี้แสดงความลึกนะครับหรือเราสมมุติเอาว่าเป็นกิ่งหลังนะฮะแม้ว่าจะไม่มีการวางตำแหน่งกิ่ง1 2 3นะฮะในการทำไม้ทรงกลุ่มกอก็ตามนะครับเราก็จำเป็นต้องมีกิ่งซ้ายกิ่งขวานะครับมีกิ่งอันนี้ก็เปรียบเสมือนกิ่งหน้านะฮะถ้ามองด้านข้างนะครับอันนี้ก็จะเปรียบเสมือนกิ่งหน้าที่โยกออกมาทางด้านหน้านะฮะแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งที่เปรียบเสมือนกิ่งหลังอีกเช่นกันนะครับก็ทำให้ไม้เนี่ยดูมีความลึกนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานของการทำบอนไซแทบจะทุกทรงเลยนะครับที่มีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังมีซ้ายมีขวามีหลังมีหน้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การกระจายกิ่งให้กระจายไปโดยรอบต้นนะฮะแล้วก็กิ่งอยู่คนละระดับกันซึ่งในทุกๆคลิปนะครับผมก็จะพยายามเน้นในสิ่งพวกนี้นะครับเพราะว่าสิ่งพวกนี้เป็นพื้นฐานของการทำบอนไซที่เรานำมาประยุกต์ใช้ได้กับไม้ทุกทรงครับท้ายคลิปครับมีคำกล่าวว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวหมายความว่าการกระทำของเราแม้ว่าจะเล็กน้อยหรือใหญ่โตอะไรก็แล้วแต่นะครับจะส่งผลถึงอนาคตของเราเสมอนะครับเช่นเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยอารมณ์หรือความโกรธนะครับความโกรธหรืออารมณ์นั้นจะส่งผลเสียต่อไปในอนาคตถึงการงานถึงบุคคลรอบตัวถึงสิ่งต่างๆที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับพฤติกรรมของเราแม้ว่าจะเล็กน้อย
ด้วยคำพูดด้วยการกระทำสามารถส่งผลได้ในอนาคตจะดีหรือเลวอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจของเราครับ สวัสดีครับ